แล้วของกระจายอยู่ในตู้ข้างในลึกมากตัวอันนี้เลยถักแป้งพอรับได้แต่นี้ถูกเป็นเดียวไม่ถึงผลกันรถนะโอ้ยรถไม่ได้นี่เลยแม่รถไปดิน้ำเข้าโบกผ่านรถไอ้กระบะแล้วโบกได้บางถ้าใครบอกแล้วบอกแกบอก